านแล้วก็ดีนะครับพักกินข้าวกันให้เรียบร้อยเดี๋ยวพอตอนบ่ายเนี่ยผมจะเรียกซ้อมเป็นรุ่นๆเนาะเพราะมีไรไซเคิลด้วยแล้วก็มีน้องรถเล็กด้วยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องพวกพี่มือเป็นสีจะไปเกี่ยวไปชนกันเนาะกรรมการอย่าลืมนะครับบ่ายโมงครึ่งคุณลงในสนามได้เลยนะครับกรรมการที่มาแล้ว